ชุดน้ำมันตัววันนี้เรามาย้อมสะท้อนแสงกันนี่จะเอาสีหวานๆเลยปุ๊บลายนี้นะแล้วก็จับไปเรื่อยๆเสร็จแล้วนะคะหมักยางไว้ปล่อยไว้นี้เสร็จแล้วค่ะ มายาวหมายาวมามันยาวไปไหมอ้าวหมาหยอดใช้เหลืองกับชมพูทีนี้ไม่เอานี่สะท้อนแสงนะคะดีไม่มีแสงถ้ามีแดดนะมองไม่เห็นเลยนะเนี่ยไปเรื่อยๆหยอดเรื่อยๆร้องเพลงให้ฟังเอาไหมทำแบบ2 สีมันจะได้หวานๆเดี๋ยววันหลังค่อยทำ6 สีชมพูสวยไหมพลิกข้างกับปิงกระมังอันนี้ใครสงสารก็โอนตังมาซื้อกระมังใหม่ได้นะเดี๋ยวทิ้งเลขบัญชีไว้ให้นะคะตั้งแต่ทำมัดย้อมครั้งแรกจนทุกวันนี้ก็ยังอยู่มีรูด้วยอ่ะดูรูมีรูหลายปีแล้ว
รักมากแค่ไหน ถ้ามาซื้อนี่เขาให้ 1,000แม่ไม่ขายใช่ไหม ไม่ขาย เออ ให้5,000ขายไหม ให้ฟรีแล้วพันแรก ทำไมไม่ให้เขาฟรีอ่ะ เขาจะไปทำอะไรได้ อย่ามองกระมังนะคะ เดี๋ยวจะสงสารคนทำมองสีค่ะ สีสวยมาก สีสะท้อนแสงนี่อย่าใส่สีเข้มมากนะมันจะแข็ง เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวไปตากแดดกันจบ ไป ไปเร็ว ไปเร็ว ว้ายนก เร็ว โอ้ยแสงมันสะท้อนอ่ะ สีมันสะท้อนแสงสองสามตัดเลยนะจ๊ะจิ๊บจิ๊บอ้าว เสร็จ มาตัก หูอู้หูอุ้ยติด เสร็จ ตัดตรงนี้มันจะนุ่มขึ้น เสร็จแล้วนะ ดูใกล้ๆสิเฮ้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ